มาครับไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะพอดีหลายๆเรื่องครับก็มาจากหนึ่งก็คือพอดีผมเนี่ยมีช่วงนึงที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ช่วงสัปดาห์ที่หยุดลงคลิปนะครับสัปดาห์แรกทีนี้ก็ดันกลายเป็นประเด็นว่าผมเนี่ยก็มานั่งดูกับตัวเองเนาะก็คือเป็นเหตุผลในการจุดเริ่มต้นของความขี้เกียจหรือว่าท้อในการทำนะครับเพราะว่าคลิปคือผมตั้งใจว่าผมจะเป็นเหมือนแชร์ประสบการณ์เนาะหรือจริงก็คืออยากคุยกับทุกคนว่ามีประสบการณ์ประมาณไหนใจจริงเนี่ยอยากทำเป็นไลฟ์แต่ว่าด้วยความที่เป็นไลฟ์เนี่ย YouTube ไม่ได้ช่วยดันเท่าไหร่นะครับถ้าคนไม่ใช่คนมีชื่อเสียงก็เลยต้องปรับมาเป็นการลงวิดีโอเพื่อให้มีคนดูประมาณหนึ่งก่อนแล้วก็จากที่ทำมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีคนดูประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็มีสแตทหลังบ้านให้ดูเนาะก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิกเข้ามาแล้วก็ฟังประมาณหนึ่งก็จะออกไปผมเข้าใจนะครับด้วยคอนเทนต์ที่มันค่อนข้างเฉพาะทางการจะหาคนที่จะดูกลุ่มคนที่จะดูของเราจริงๆเนี่ยจริงๆค่อนข้างยากเนาะผมอาจจะใจร้อนไปหน่อยอาจจะต้องทำมา2-3 ปีบางคนเขาก็ทำมานานกว่านั้นใช่ไหมผมแค่รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีข้อแก้ตัวครับก็เป็นที่ตัวเองนะแล้วก็ตอนแรกกำลังคิดว่าจะหยุดทำดีไหมแต่ก็คิดว่าคงจะกลับมาทำนะครับแล้วก็ขอนิดนึงก็คือว่าคิดว่าเดี๋ยวปีหน้านะครับจะมีการทำแบบเหมือนนั่งคุยกันนะกับช่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงใน TikTok นะครับไม่ได้ดังมากนะแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีถ้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรกันประมาณนี้นะครับซึ่งผมอยากทำดูคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่มีคนคุยในไลฟ์ไม่เป็นไรผมผมหาคนมาคุยเป็นแบบสดๆกับผมเองเลยแล้วกันเรียกว่าแก้ปัญหาที่อีกด้านหนึ่งของเหตุนะครับแต่ผมว่าไม่ได้แย่เนาะโอเคทีนี้เนี่ยตัวสัปดาห์นี้ที่จะมาอัปเดตเนี่ยก็จริงๆสัปดาห์หน้าก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมาอัปเดตเป็นเรื่องของตัวเป้าหมายเนาะในแต่ละปีเพราะว่าแน่นอนว่านี่ใกล้ที่จะจบปีแล้วนะครับก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบางผมก็มีลองเช็คดูเนาะก็จะมีบางคนที่จะมีเป้าหมายของตัวเองในทุกๆปีบางคนก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเป้าหมายอะไรนะครับคือที่น่าตกใจก็คือมันมีคนประมาณนี้พอสมควรแต่คือเขาไม่ได้ผิดนะครับเขาก็เป็นตัวของตัวเขาเองเขาสบายใจแบบนั้นก็ผมว่ามันก็ถูกต้องนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องมานั่งซีเรียสว่าชีวิตต้องอะไรขนาดนั้นจริงไหมคืออย่างผมนะผมก็จะมีเป้าหมายไม่ได้เป็นเป้าหมายระยะแล้วแต่คนจะมองเนาะผมเป็นเป้าหมายระยะสั้นประมาณหนึ่งไปจนถึงระดับกลางแล้วกันว่าผมจะต้องเป็นยังไงไปยังไงต่อวันนี้ก็คือจะมาแชร์เรื่องพวกนั้นแล้วก็อยากจะลองเช็คกับทุกคนว่ามีถึงไหนแล้วก็ทำได้ประมาณไหนเป้าหมายสามารถเป็นได้ทุกเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างผมจะแชร์เป็นตัวเป้าหมายแรกที่เป็นเป้าหมายเล็กๆของผมเนี่ยก็คือตัวของปีนี้เนี่ยผมคืออย่างที่บอกบ้านผมมีทำโซลาร์เซลล์หนึ่งเป้าหมายในปีนี้ก็คือผมอยากทำให้มันเสร็จสมบูรณ์เนาะจากที่มันผ่านมาผมเอามาวางที่พื้นบ้างลองต่อเพราะผมทำเองทุกอย่างนะครับผมลองซื้อมาผมลองเทสดูลองเอาเงินตัวเองนี่แหละไปเก็บเนาะเพราะคิดว่าถ้ามันไม่เวิร์กจริงเดี๋ยวค่อยจ้างช่างมาโดยใช้อุปกรณ์ที่เราซื้อมานี่แหละก็ลองดูนะครับซึ่งมันก็ใช้งานได้เนาะแต่ว่ามันไม่ได้ดีมากเพราะว่าผมวางไว้ที่พื้นมันต่างนะครับการวางให้มันได้รับแสงตรงๆกับการที่วางที่พื้นในพื้นที่จำกัดมีต้นไม้บังอะไรอีกปีนี้ผมว่าผมสักเซสในมุมนี้นี่คือเป้าหมายเล็กเป้าหมายแรกนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เป้าหมายที่2ของผมเนี่ยเป็นเรื่องของหน้าที่การงานผมเนี่ยไม่ได้พูดบ่อยแต่ว่ามีพูดบ้างว่าผมทำบริษัทตอนนี้นะครับผมทำบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทเติมเป็นเซอร์วิสในการเติมเกมนะครับเติมเกมออนไลน์เติมเกมมือถือเน้นไปที่ทางนั้นเป็นหลักแล้วกัน
ซึ่งก็บางคนอาจจะรู้จักนะครับชื่อเสียงไม่ได้ดังมากในไทยก็คือบริษัทที่ชื่อว่าโคด้าโคด้าโคด้าจริงๆชื่อบริษัทมันคือโคด้าเพย์เมนต์นะครับโคด้าเพย์เมนต์ทีนี้เนี่ยผมทำอยู่ในบริษัทนี้เดี๋ยวผมลบชื่อออกก่อนเดี๋ยวก็นี่ผมทำอยู่ที่บริษัทโคด้าเพย์เมนต์ซึ่งผมเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะผมเขียนว่าโคด้าผมเนี่ยมีเป้าหมายของตัวเองว่าในการทำงานสัก 3-4 ปีเนี่ยผมต้องมีโปรโมทเดี๋ยวนะ3-4 ปีผมอยากได้โปรโมทเพราะอะไรการทำงานผมคาดหวังความก้าวหน้านะครับผมคิดว่าเรื่องเงินก็เป็นประเด็นประมาณแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องหลักขนาดนั้นเนาะคือผมอยากได้การเลื่อนตำแหน่งตรงนี้เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าถ้าผมอยากจะไปเลเวลถัดไปผมต้องทำอะไรบ้างมันเหมือนหาเป้าหมายยึดเหนี่ยวนะครับซึ่งอันนี้ก็คือหนึ่งในเป้าหมายทีนี้ของผมนะผมก็พยายามประมาณหนึ่งนะครับทีนี้มันก็ติดปัญหานิดนึงซึ่งวันนี้ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเราพยายามจะดิ้นรนอะไรกันได้ประมาณไหนหรือว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับซึ่งตัวของผมเนี่ยตอนนี้ก็ยอมรับว่ายังค่อนข้างติดปัญหาอยู่นิดหน่อยแล้วก็ผมก็บอกกันตรงว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาที่จะแก้ได้ไหมแล้วก็คิดว่าถ้าได้แชร์ให้กับทุกคนฟังเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะครับคืออย่างที่บอกผมทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมตอนนี้ผมคือ Senior Software Engineer นะครับ next level ของผมนะผมอยากไป Staff เราเป็น Staff เนี่ยก็ผมแน่นอนว่าหลังจากเป็น Staff หลังจากนี้อีก 5-6 ปีผมอาจจะคาดหวังว่าตัวเองจะได้เป็น Principal ในบางมุมในแล้วแต่โอกาสนะครับจริงๆบางคนก็มองว่าไม่จำเป็นต้องเลื่อนตำแหน่งก็ได้จะไปพยายามทำไมก็ไม่ผิดนะครับบางคนก็พอใจที่จะอยู่อย่างนั้นแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมอยากรู้ให้เยอะผมอยากเป็นคนเก่ง นะก็จะพยายามประมาณหนึ่งนะครับทีนี้ตัวที่ผมทำเนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับการเติมเกมใช่ไหมครับมันก็จะมีหน้าจอที่ถ้ามีคนเคยเข้าเว็บไซต์ของบริษัทผมนะครับหรืออาจจะไม่เคยก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ผมเปิดเยอะหน่อยปกติไม่ค่อยพูดถึงเนาะ แต่ว่าวันนี้คิดว่าถ้าจะพูดทุกคนฟังก็อยากให้เห็นภาพไปพร้อมๆกันอันนี้คือหน้าเว็บไซต์ของบริษัทผมก็คือเนี่ยจะขายเกมขายอะไรไปใช่ไหมผมพูดได้แหละจริงๆเพราะผมทำงานอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ผมทำงานก็ประมาณนี้ครับจะมีเกมให้เลือกมากมายเนาะซึ่งตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นโมบายเจนผมเล่นมานานแล้วแหละแล้วก็อันนี้ก็คือมันก็จะมีการเลือกให้เติมนะครับถามว่าจริงๆแล้วผมพูดแบบแฟร์ๆนะว่าถูกกว่าที่อื่นไหมไม่ครับถูกกว่าในเกมไหมก็ไม่แต่ว่ามันมีช่องทางให้จ่ายเงินเพิ่มหลากหลายเนาะซึ่งบางคนอาจจะไม่สะดวกอาจจะจ่ายทางโน้นทางนี้ก็แล้วแต่สะดวกกันไปนะครับสิ่งที่อีกอย่างที่ผมคิดว่ามันแตกต่างก็คือเหมือนเขามีระบบที่เอาไว้เก็บเหมือนเก็บแคชแบ็กอะไรพวกนี้นะครับทีนี้เนี่ยผมพูดทำไมเพราะว่าอันเนี้ยเห็นไหมครับเว็บไซต์มันชื่อ Coda Shop แต่ว่าถ้าแบ็กเงินกลับไปเนี่ยผมบอกว่าผมทำอยู่ Coda ใช่ไหมCoda จริงๆนะจริงๆมันชื่อเต็มชื่อ Coda Payments ด้วยแต่ว่าeither way คือมันมาทางนี้แล้วยังไงหน้านี้คือ Coda Shop มันก็คือเราจะมีไอเทมในเกมนะครับมาขายเช่นนั้นเนี่ยคุณจะเห็นไหม15 Diamond 31 Diamond 79 Diamond อันนี้ก็จะเป็นตามจำนวนของเพชรที่เราจะได้นะครับแล้วก็คุณก็จะเห็นตรงนี้ว่าพอคุณเลือกมันก็จะมีจำนวนเงินที่คุณต้องจ่ายเนาะแล้วก็เลือกช่องทางการจ่ายเงินอะไรก็ว่าไปอันนี้คือฝั่ง Coda Shop ก็คือการที่เขาเนี่ยจะต้องไปคุยกับตัวเกมแล้วก็บอกเกมว่าเฮ้ยเราจะส่งเพชรเนี่ยให้ยูเซอร์นี้นะหลังจากที่เราได้ตังค์จากยูเซอร์แล้วอันนี้คือการ
ทำฝั่งหนึ่งนะครับก็มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะแยกออกมาเป็น2ขาเนาะก็จะมี Coda Shop และ Coda Pay ที่แปลว่าการจ่ายเงินนะครับก็คือที่เราดูกันเนี่ยที่เป็นการต่อกับเกมเนี่ยสมมติ MLBB ก็คือ Mobile Legends เนาะ Mobile Legends แบ่งก็คือ Coda Shop จะเป็นขาที่ต่อกับเกมนะครับถึงจะมีไอเทมในเกมอย่างที่บอกก็เนี่ยจะเป็นพวกเพชรพวกอะไรเนาะทีนี้พอทำ Coda Shop ต่อกับเกมเราก็จะมีฝั่งพอลูกค้าเลือกนะสมมติผมเลือกอันนี้10 บาทแล้วผมก็เลือกอันนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นหน้าจอการจ่ายเงินอันนี้คุณเห็นไหมครับว่าเป็น Shopee ถ้าเรากดดำเนินการต่อมันก็จะวิ่งไปหา Shopee นะครับแล้วก็จะมี QR code บาอะไรให้จ่ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าจอเนี้ยก็คือ Coda Pay มันต่างยังไงก็คืออันนี้เป็นระบบสำหรับการทำจ่ายเงินเนาะส่วนไอ้ข้างนอกเนี่ยเป็นระบบสำหรับต่อเกมทุกคนเห็นไหม Coda Shop เนี่ยคุณเห็นขานี้ต่อMLBB ใช่ไหมแล้วส่วน Coda Pay ขานี้เดี๋ยวอันนี้ผมลบทิ้งก่อนเกะกะ Coda Pay ขานี้ต่อเมื่อกี้อะไร Shopee Shopee Pay ประมาณShopee Pay ทีนี้เนี่ยพอมันมีทางของการชัดเจนนะครับซึ่งเวลาที่ Coda Shop เขารู้ว่าอันนี้เขาต้องต่อหาเกมใช่ไหมแล้วก็เลือกอันเนี้ยไอการที่กันเลือกอันเนี้ย Coda Shop เขาก็จะวิ่งไปหา Coda Pay ว่าเฮ้ยกูอยากจ่ายเงินอะกูอยากจ่ายเงินให้ไอคนเนี้ยมันซื้อของจาก Mobile Legends เนี่ยมึงตัดเงินให้กูหน่อยดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ย Coda Shop จะไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ Coda Pay จะเป็นคนติดต่อกับ Shopee Pay เองติดต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพอทำการจ่ายเงินเสร็จเนี่ย Coda Pay ก็แค่มีหน้าที่บอก Coda Shop ว่าเฮ้ยเสร็จแล้วการจ่ายเงินน่ะสำเร็จแล้วส่งของให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าเนี่ย20 ไดมอนด์20 ไดมอนด์หรือ10 ไดมอนด์วะ15 ไดมอนด์แต่ไม่เป็นไรผมแก้ให้หน่อย15 ไดมอนด์ส่งให้ลูกค้าหน่อยมันก็เป็นอย่างนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วคุณจะสังเกตว่าเซอร์วิสตัวนี้มันเป็นใครก็ได้ถูกไหมอย่างในไทยที่ดังๆก็จะมีโอมิเซหรือว่า 2C2P หรือใดๆก็ตามที่เป็นวิธีการจ่ายเงินนะครับหรือว่าเลเซอร์เปย์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละที่มันจะเป็นช่องทางการจ่ายเงินเนาะก็อันนี้ก็จะมีหลายเซอร์วิสมากมายนะครับซึ่งเว็บเนี้ยใช้อย่างอื่นก็ได้หรือว่าเว็บอื่นจะมาใช้ Coda Pay ก็ได้เพราะว่าผมทำอยู่ในฝั่งที่เป็นเซอร์วิสการจ่ายตังค์ทีนี้ถามว่าทำไมผมต้องมานั่งไล่ยาวขนาดนี้เป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับอย่างที่บอกไปว่ามันมี2 ขาเนาะคุยกันคือเป็นบริษัทเดียวกันแต่ว่าทำคนละหน้าที่เรามีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในบริษัทเดียวกันบริษัทนี้มี CEO มี CTO มี CMO อะไรพวกเนี้ยง่ายๆว่าผู้บริหารเนี่ยคนเดียวกันเพราะว่ามันคือ Coda แต่ว่ามันก็แค่แยกเป็น2มันแยกเป็น2 Product มันไม่ใช่คนละบริษัทมันคือบริษัทเดียวกันแต่ว่ามันเป็นแค่2 product นะครับ2ระบบใหญ่ๆ2 product นั่นแหละทีนี้มันก็อย่างที่ผมเกริ่นมายาวมากคือผมบอกว่าผมมีโกในการโปรโมทใช่ไหมครับในฝั่งหนึ่งเนี่ยในฝั่งทั้งช็อปทั้งเพย์เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรเหมือนlow level ใช่ไหมอันนี้แล้วแต่บริษัทนะครับอย่างบริษัทก็จะเป็น director เป็นอะไรลงมาใช่ไหมซึ่งบริษัทของผมตอนเนี้ยมันคือตรงนี้เนี่ยคือ CTO คือคนที่ manage ฝั่ง text เทคโนโลยีนะครับก็คือ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์เกี่ยวกับทุกอย่าง ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น text นะครับไม่ใช่ text แบบ text tech technology ก็คือเขาจะมี CTO ใช่ไหมก็คือ Chief Technology Officer เขาก็จะเป็นคนดูแลของ product ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะมี VP คือ Vice President นะครับอันนี้ก็แล้วแต่บริษัทนะครับว่าจะมีตำแหน่งประมาณไหนแต่ว่าอย่างบริษัทของผมตอนเนี้ยเขาคือตรงนี้ก็คือ VP เนาะทีนี้แน่นอนว่าข้างใต้ก็จะเล็กลงมาอีกจะเป็น EM อันนี้ผมเรียก EM ง่ายสุดเนาะจริงๆมันก็แล้วแต่อีกนะครับแต่ว่าโดยปกติจะเป็นอย่างนี้บริษัทผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โตมากก็เลยตำแหน่งก็อาจจะค่อนข้างตรงไปตรงมาหรือจริงๆผมว่ามันก็เป็นประมาณนี้แหละมันไม่หนีไปกว่านี้หรอกเต็มที่มันก็จะมีขั้นอีกนิดหน่อยคือเราก็จะมีอย่างนี้แล้วข้างใต้ไอ้พวก EM พวกเนี้ยก็จะมีไอ้พวกซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์นะครับผมเขียน SE แล้วกันเนาะพวกนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์นะครับก็คือบอกให้ฟังก่อนว่าซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์เนี่ยไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามว่าอย่างตอนนี้ผมเป็นซีเนียร์หรือว่ามีคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยน้องเป็นจูเนียร์หรือเป็นแค่เอนจิเนียร์มิดเลเวลไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครนะครับจากที่เห็นในฉากตัวนี้ก็คือทุกคนทำงานในเลเวลเดียวกันเนาะก็คืออยู่ใต้ของ Engineer Manager ก็คือ EM ตรงนี้ทุกคนอยู่ใต้คนเดียวกันทีนี้เนี่ยแน่นอนรวมถึงที่ผมอยากจะไปต่อ next level ก็คือ staff หรือว่าบน staff ก็จะมี principal อีกทีหนึ่งนะครับผมอยากจะไปถึงตรงนั้นเนาะแน่นอนว่าทุกคนไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครนะครับมันแค่เป็นการเติบโตในแบบของคุณเองเดี๋ยวผมหาอันนี้ให้ดูหน่อยนี่ประมาณนี้สมมติว่าผมเอา Agoda แล้วกันนะครับ Agoda นี้น่าจะหลายคนน่าจะรู้จักน่าจะง่ายสุดๆละผมเช็คที่ level.fyi นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ต่างประเทศเขาใช้กันเนาะเอาไว้เช็คเงินเดือนเอาไว้เช็คอะไรพวกนี้คุณก็จะเห็นว่า associate software engineer ก็เป็นเหมือน junior นะครับแล้วก็จะมี software engineer ที่ผมเรียกว่าเป็น mid level แล้วก็จะมี senior software engineer นะครับแล้วก็จะมี staff software engineer ก็คือ level ที่ผมอยากจะไปและบน staff เนี่ยอันนี้แล้วแต่บางบริษัทแล้วนะครับอันนี้เขามี lead software engineer ด้วยซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นตำแหน่งขั้นกลางแล้วก็เป็น principal แน่นอนว่าผมมาทางนี้ผมอยากจะเป็นprincipal ทีนี้มันก็จะงงเพราะว่าเฮ้ยแต่ในชาร์ตของผมอันเนี้ยไม่เห็นมีมันมี EM แล้วทำไมในหน้าเนี้ยมันไม่มี engineer manager วะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราทำงานเดี๋ยวผมจะมีไปเรียกว่าไงบรรยายให้เด็กที่กำลังจะจบที่วิไลอีเทคด้วยนะครับสนใจไปดูได้นะถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้แล้วก็ฟังคลิปอยู่มันก็จะมี2สายเนาะผมก็จะพูดให้ฟังว่ามันก็จะมีเป็นซอฟต์แวร์เป็นเขาเรียกไงเป็นสำหรับผมนะเขาเรียกว่า IC low เนาะ IC low กับ management role โอ้โหลายมือแย่มากแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามันคือ IC low กับmanagement role ก็คือ individual contributor ก็คือเป็นเอาง่ายเป็นสายเขียนโค้ดกับเป็นสาย manage ซึ่งแน่นอนว่าไอคนที่มาสาย IC low เนี่ยไม่มีทางไปไหนไกลขนาดนั้นนะครับ max ที่สุดของเขาเป็นได้แค่principal ซึ่งถือว่าสำหรับผมคือเกียรติอันยิ่งใหญ่ของ engineer software engineer แล้วนะครับการที่คุณไปถึงเลเวลตรงนั้นได้อันนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งเนาะว่าผมไม่ได้
คือเห็นแบบว่าแม้แต่ทั้ง Google นะครับก็จะมี Senior Staff แต่ของ Google เนี่ยเขาจะมีเหมือนขั้นเลเวลให้ก็คือ Senior Staff ด้วยนะครับเหมือนให้พอมันยิ่งมีโลเยอะทุกคนมันยิ่งเรียกว่าไงมีช่องให้ไกลขึ้นแล้วก็พนักงานที่ทำงานอยู่เขาจะรู้สึกว่าเขามี progress นะครับในการเติบโตรูมมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าที่อื่นอย่างเช่นเนี่ยคุณเห็นปะที่ Agoda ซีเนียร์แม่งอย่างกว้างช่วงระยะเวลาซีเนียร์แม่งอย่างนานแต่ว่าในทางเดียวของ Google ก็คือนี่เห็นปะซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์4เนี่ย3โทษทีซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์3กับซีเนียร์ซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์มันค่อมกันอยู่ก็คือเหมือนเรียกว่าไงคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหรือพลังงานนานในการที่คุณจะไอ้นี่เนาะแล้วคุณเห็นว่าสตาฟกับซีเนียร์สตาฟเขาก็แบ่งอีกซึ่งมันแปลว่าระยะเวลาที่คุณอยู่ที่สตาฟที่ Agoda อาจจะนานมากแต่ระยะเวลาที่คุณเป็นสตาฟอยู่ที่ Google ถ้าคุณมี progress ที่ดีนะครับมันอาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะว่าคุณก็จะไป senior staff ในเลเวลถัดไปใช่ไหมแล้วคุณก็จะไปlead แล้วคุณก็จะไป principal อันนี้ขึ้นอย่างนี้เขาไม่มี lead ใช่ไหมเหมือนบริษัทผมก็คือเป็น principal เลยแต่อย่างที่นี่เขามี lead มาขั้นก่อนก็อันนี้ก็จะแล้วแต่ตำแหน่งแล้วแต่ที่นะครับซึ่งไอ้พวกนี้นี่ก็จะเป็นแบบพวกระดับเทพเจ้าละ Google Fellow Distinguished ก็คือไม่เป็นไรก็คือแค่เท่าที่เห็นเนี่ยเห็นไหมว่าที่ผมเปิดให้ดูมันคือ IC Low มันก็คือตัวฝั่งเขียนโค้ดนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกเนี้ยไม่มีวันที่จะไม่ได้เป็นสายบริหารก็จะแบบไม่ได้เก่งเรื่องการพรีเซนต์หรือว่าต้องทำได้นะครับพรีเซนต์จำเป็นต้องทำได้บ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้เก่งเรื่องการบริหารคนกับบริหารทีมเท่ากับพวก Engineer Manager ซึ่ง Engineer Manager ก็จะมีแบบไปอีกนะครับแล้วแต่บริษัทเลยก็แต่ว่าไอ้คนที่จะเป็นโดยส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็นพวก C level หรือว่าเป็นคนใหญ่ๆที่เป็น Manager หรือว่าเป็นพวก VP เนี่ยเขาต้องเป็น Engineer Manager มาก่อนเนาะเช่นอย่างพวกนี้นี่เห็นไหม VP ที่ผมบอกพวกเนี้ยพวกเนี้ยเขาไม่ได้เป็นprincipal ไม่ได้เป็นอะไรนะครับส่วนใหญ่พวกเนี้ยเขาเป็น EM มาก่อนเนาะทีนี้กลับมาตรงนี้พอมันมาเป็นอย่างนี้ก็เริ่มเห็นภาพนะว่าโอเคผมอยากไปในส่วนของสตาฟก็คือแถวๆนี้ผมอยู่แถวๆเนี้ยผมอยู่ตรงซีเนี่ยผมอยู่มานานแล้วผมอยู่มาเกิน5 ปีประมาณ5 ปีโดยเฉลี่ยไม่ประมาณ5 ปี4 ปีประมาณนี้แล้วผมคิดว่าผมทำได้ดีมากๆนะครับผมก็เลยไปคุยกับอันนี้สมมตินี่เป็นผมมีนะผมก็ไปคุยกับEM ของผมว่าเฮ้ยผมคิดว่าผมพร้อมแล้วอะแบบคุณคิดว่าคุณแบบโอเคกับผมปะซึ่ง Engineer Manager กับผมก็บอกเอ้ยก็โอเคนะก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้วก็ตรงนู้นผมมีบางเรื่องที่ผมคิดว่าผมพูดแล้วผมอธิบายอย่างได้ไม่ดีพอนะครับเขาก็บอกว่าผมมีตรงนี้ต้องปรับแก้นะแล้วก็บวกกับภาษาอังกฤษเขาก็ยังมองว่าผมยังไม่เก่งในด้านการพยายามอธิบายให้คนอื่นฟังแต่ว่าผมก็ยอมรับตอนผมก็บอกอันนั้นมันแก้ไม่ง่ายในเร็ววันแต่ก็ it's okay ก็คือไม่เป็นไรเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปคุยให้นะครับแล้วก็รวมผมเนี่ยเปลี่ยนเมเนเจอร์มาเยอะนะครับก็คือเอาง่ายๆในฝั่ง Vodafone เนี่ยสมมติอันนี้มี3เมเนเจอร์ใช่ไหมในชีวิตผมในการทำงานที่เนี่ยผมทำกับทุกเมเนเจอร์หมดเลยนะครับคือผมต้องโดดไปช่วยหลายๆทีมเนาะก็คือทุกคนครับผมคิดว่าทุกคนโอเคกับผมมากนะครับแล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าผมทำงานเป็นยังไงทุกคนก็โอเคกับผมทีนี้มันก็ดันมีวิบากกรรมตรงที่ว่าอย่างที่เห็นว่าเขามี VP ตรงนี้ใช่ไหมแล้วโดยปกติเขาก็จะต้องคนที่เป็น Engineer Manager ผมเขาต้องเอาของผมเฮ้ยไอ้นี่อยากโปรโมทเหรอเฮ้ยฉันโอเคนะฉันเอาไปคุยกับคนนี้ถ้าคนเนี้ยแบบ approve ก็คือผ่านผมได้เลื่อนตำแหน่งโฟล์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับคนนี้เนี่ยไม่ควรจะต้องมายุ่งเรื่องพนักงานไฮอะไรนั้นเขาคือระดับบริหารที่ใหญ่ที่สุดคุณคิดภาพว่าผมอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ยคือไม่ make sense ใช่ไหมจะให้เขามานั่งรู้จักทุกคนเหมือนคุณบอกว่า
เออคือมันอาจจะเป็นไปได้แต่ผมว่ามันอาจจะยากว่าเจ้าของโรงงานแม่งรู้จักพนักงานทุกคนคือคงเป็นไปได้ละมั้งแต่ผมว่าอาจจะไม่ใช่ที่เขาจะมานั่งรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงทำงานยังไงตลอดเวลาขนาดนั้นมันเลยสำคัญที่คุณจำเป็นต้องคุยกับเมเนเจอร์ของคุณนะครับคือหัวเรียกง่ายๆว่าคุยกับหัวหน้าโดยตรงไม่นับไอ้คนที่บอกว่าทำงานแล้วเจอหัวหน้าประสาทนะเอาคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับผมว่าผมตั้งใจจะพูดให้เนื้อหามันดีแล้วก็พยายามจะต่อภาพอธิบายแต่ก็จะพยายามค่อยๆอธิบายไปนะครับก็คือง่ายๆก็คือเขาต้องคุยกับคนนี้ทีนี้ปัญหาเจ้ากรรมของผมตอนนี้ก็คือคุณพี่คนนี้เนี่ยคุณพี่คนนี้เนี่ยคุณพี่ VP ของผมเนี่ยคุณพี่ VP ของฝั่งคนเพย์เขาดันลาออกนะครับลาออกลาออกผมเขียนภาษาอังกฤษแล้วกันเขาดันลาออกรีไซน์ทีนี้พอเขาลาออกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมนเจอร์ผมเคว้งว่าเฮ้ยกูต้องทำยังไงวะไอ้นี่อยากโปรโมททีนี้เนี่ยเมเจอร์ผมนะเอาจริงๆน่าสงสารเป็นเหมือนแซนด์วิชนะครับเป็นเบอร์เกอร์ก็คือทีนี้พอเขางงใช่ไหมเขาก็ไปคุยกับเขาก็เลยไปคุยกับคนนี้ก็เพราะว่าเอาอะไรเนี่ยพังเลยทีนี้แล้วผมจะลบยังไงทุกคนนันไปโดนไอ้นี่เวรกรรมหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันนะครับก็คือว่ามองไม่เห็นบือก็คือเมเนเจอร์ผมเนี่ยเขาต้องไปคุยกับเขาก็ไม่รู้จะทำไงเนาะเขาก็เหมือนเขาก็มีประชุมแหละเขาก็คุยกับคนนี้คุยกับคนนี้ว่าเฮ้ยเขาอยากโปรโมททำยังไงวะทีนี้ปัญหาเกิดก็คือเขาเนี่ยไม่รู้นะครับว่าผมประมาณไหนสิ่งที่เขารู้ก็คือมันเหมือนแบบ90%คาดเดาทุกคนคือคือเขาไม่ได้รู้ว่าผมทำงานยังไงเขาไม่ได้รู้ว่าผมทำงานแบบไหนใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าก็ต้อง to be fair นะครับมันไม่ใช่เรื่องของเขาที่เขาจะต้องมารู้ใช่ไหมคนที่เป็น VP ที่ฝั่งเนี้ยเขาก็ดูแลโปรดักต์ของเขาซึ่งมันก็เหนื่อยพอแล้วเขาจะต้องมานั่งรู้จักไอ้พวกนุกนูฝั่งนี้เพื่ออะไรมันไม่ใช่งานของเขาใช่ไหมหรือว่าพี่คนเนี้ยเขาอยู่ระดับบนคุณเขาก็ manage แค่2คนนี้ใช่ไหมมันก็คือ line level manage เขาก็ manage ในระดับของเขาซึ่งมันก็มีเรื่องปวดหัวมากพอแล้วถ้าเขาจะต้องมาแบบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องทีนี้มันก็เลยเคว้งเพราะว่าพี่2คนเนี้ยเขาก็แบบอะไรคือไอ้นี่มึงเป็นใครเนี่ยมึงคือเขาอาจจะพอรู้จักมาบ้างแต่ว่าเขาไม่รู้ผมทำงานไงใช่ไหมพอเขาแบบ question mark ใส่ไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บอย่าลืมนะตอนนี้เราไม่มีพี่คนนี้แล้วนะ no ตอนนี้ไม่มีพอไม่มีเนี่ยชิบหายแล้วพออะไรเมเจอร์ผมก็ชิบหายแล้วทำไงเมเจอร์ผมก็เฮ้ยข้างบนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงคือมึงต้องทำคือตอนนี้แม่งเหมือนแบบแม่งงงว่ามันไม่มีทางไปต่อผมก็เลยแบบชิบหายแล้วอย่างที่บอกว่าผมเห็นใจเมเจอร์ผมนะครับว่าเขาก็โดนกดดันเนาะว่าคือส่วนหนึ่งคือเขาก็รู้สึกว่าเขารับปากผมไปแล้วนะผมก็เข้าใจเขานะครับทีนี้เมเจอร์ผมก็เลยเหมือนแบบเป็นแซนด์วิชก็คือผมก็จะถามว่าเมเจอร์ยังไงไอ้ข้างบนก็ยังไงทีนี้แม่งเหมือนแบบตีกันแล้วเขาก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะครับแล้วก็ตอนนี้แม่งก็เหมือนแบบเรียกว่าไงสถานการณ์กระอักกระอ่วนปะผมก็เลยแบบไม่เป็นไรผมเข้าใจว่าคุณน่าจะกระอักกระอ่วนอยู่ผมก็เลยแบบด้วยความที่ผมเป็นคนค่อนข้างจะตรงๆนะครับผมใส่ผมก็เลยทักไปหาพี่คนนี้เลยพี่คนนี้ว่าเฮ้ยยูช่วยไอ้หน่อยดีไอตันแล้วเดี๋ยวผมย้ายตัวผมมาก่อนจะได้ง่ายผมย้ายผมมาเป็นคนนี้แล้วกันนะคนนี้มีผมเนี่ย
ผมเนี่ยทักไปหาพี่คนนี้เลยว่าเฮ้ยพี่ชายแบบช่วยช่วยช่วยแบบว่าลองมาคุยกับผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกสุญญากาศอะคือผมก็เห็นใจเมนเจอร์ผมไม่ได้เบลมเขานะผมเห็นใจเขาแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมต้องไปทางไหนต่อคือเหมือนผมงงเพราะว่าพี่คนเนี้ยโอเคกับผมพี่คนนี้ผมว่าเขาก็โอเคกับผมนะพี่คนนี้โอเคกับผมมันแปลว่าอะไรรู้ปะมันแปลว่าในโคดเพย์อ่ะฝั่งเนี้ยทุกคนอ่ะโอเคกับผมหมดเลยโอเคกับคริสเออเออทีนี้พอทุกคนโอเคหมดผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนั้นไหมคือคุณไม่รู้จักผมไม่เป็นไรผมอาจจะพลาดเองที่ผมไม่ได้ผลที่ผมเคยทำคลิปมาพูดแต่ว่าพยายามมีตัวตนด้วยนะครับอย่าทำงานอย่างเดียวเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันเดี๋ยวคุณจะเจอภาพเดียวกับที่ผมเจออย่างนี้ก็คือมันเหมือนเกิดการไม่รู้ตัวกันเกิดขึ้นนะครับว่ามึงเป็นใครเนาะ ก็ก็เลยเกิดเป็นประเด็นนี้นะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็ผมรู้สึกดีนะครับที่ผมทักไปคุยกับพี่คนนี้ตอนแรกก็คือประมาทเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันหลายเลเวลอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันเนี่ยหนึ่งสองสามเลเวลนะครับซึ่งแม่งโคตรเยอะ3เลเวลที่คุณ direct จริงๆผมควรคุยกับเมเนเจอร์ผมก่อนแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมเห็นใจเขานะครับว่าเขาก็น่าจะตันอยู่แล้วก็บวกกับที่ผมไม่มีพี่คนนี้ด้วยพี่คนนี้เนี่ยน่าจะมาปีหน้ามั้งเท่าที่ผมเข้าใจผิดผมได้ยินข่าวมานะครับแต่ว่าจริงๆก็ควรจะปีหน้าเพราะแม่งจะสิ้นปีแล้วทีนี้เนี่ยก็คือผมก็มีเดี๋ยวจะมีประชุมคุยกับพี่คนนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับซึ่งว่าเป็นยังไงต่อกับการคุยกับผู้บริหารระดับสูงเรื่องปัญหาขี้ประติ๋วมากแต่ผมก็ผมแค่อยากถามเขาว่าผมต้องทำยังไงถ้าเกิดมันไม่มีหรือผมควรต้องรอพี่คนนี้ใช่ไหมผมต้องรอพี่คนนี้หรือเปล่าเป็น new VP ใช่ไหมหรือเพื่อแต่ว่าถ้าต้องรอพี่คนนี้มันแปลว่าเมเนเจอร์ผมเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเพื่อ proof ว่าผมทำได้อีกถ้าอย่างนั้นแม่งเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดว่าคนเนี้ยไปอีกแบบรีไซน์อีกลาออกผมจะทำยังไงวะทุกคนใช่ไหมผมว่าแม่งตอนนี้มันเหมือนแบบติดคือทุกคนติดแม่งยากไปหมดผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นผมขอคุยกับพี่คนนี้ก่อนซึ่งจะเวิร์กไม่เวิร์กเดี๋ยวดูกันนะครับจริงทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ที่จะมาแชร์ก็คือการมีตัวตนการพยายามทำแสงไม่เป็นเรื่องที่เง่ามาตลอดในมุมผมเลยเพราะว่าผมเป็นคนทำงานใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งคงดีกว่าผมอยากทำงานแบบผมเป็นคนทำงานทุกคนผมเชื่อว่าเหมือนมีคนที่ทำงานเราไม่จำเป็นต้องแบบมีโชว์ power หรือว่าต้องเป็นคนที่พูดเยอะเสมอไปเราแค่อยากทำงานใช่ไหมทีนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยเหมือนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีเฉยเลยที่เราไม่ได้แสดงตัวตั้งแต่แรกใช่ไหมครับเรานั่งเงียบๆเนาะเราทำงานเราทำในมุมของเราทุกคนรู้แต่ว่าข้างบนเขาไม่รู้ซึ่งเวลาที่มันมีประเด็นอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อว่าจะเป็นยังไงซึ่งอย่างที่บอกโกทั้งหมดมันคือเป้าหมายของปีแต่ละปีนะครับผมพยายามตั้งแล้วผมพยายามจะไปถึงจริงๆการคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรนะครับถ้าเอาตามมารยาทเราควรรอคนนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมก็อย่างที่บอกว่าผมคิดว่ามันถึงเป้าหมายของผมแล้วผมทำมาหลายปีแล้วผมก็คิดว่ามันควรจะสักเซสอย่างน้อยผมสู้เพื่อตัวผมเองผมไม่มีอะไรเสียหายนะครับถ้าผมไปคุยกับพี่คนนี้อย่างมากคือพี่คนนี้ก็แค่ไม่ชอบผมใช่ไหมอย่างมากคือพี่คนนี้ this guy hates me ใช่ไหมthat's the worst thing ก็คืออย่างมากก็คือพี่คนนี้ไม่ชอบผมซึ่งก็ it's okay แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าถึงขั้นนั้นนะครับเราคุยกันด้วยเหตุผลอยู่แล้วก็ผมพยายามสู้แล้วก็
อย่างที่บอกครับพยายามมีเป้าหมายในแต่ละปีของตัวเองหรือใน3 ปีใน2 ปีก็ว่าไปเพราะช่วงนี้โลกมันเปลี่ยนผ่านเร็วนะครับเราไม่สามารถบางทีเราตั้งปีต่อปีมันอาจจะยากเกินไปเนาะผมก็ไม่ได้ตั้งปีต่อปีแม่งยากเกินผมก็พยายามตั้ง2-3 ปีโกงตัวเองนี่แหละว่าผมต้องซื้อรถผมต้องผ่อนรถผมต้องเงินเดือนเท่านี้ผมต้องตำแหน่งประมาณนี้อันนี้ก็คือเป้าหมายในแต่ละ2-3 ปีของผมก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะผมพูดถึงเป้าหมายเนาะแต่ว่าที่เล่าเนี่ยก็คือเล่าว่าผมเนี่ยสู้เพื่อเป้าหมายแล้วผมก็อยากให้ทุกคนนะสู้เพื่อเป้าหมายในแต่ละปีของตัวเองด้วยอย่าปล่อยผ่านไปครับเพราะว่าเวลาผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับการอัปเดตเรื่องราวของอันนี้นะครับผมสวัสดีครับผม